ดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแกะกล่องเครื่องปริ้นเลเซอร์ของยี่ห้อ Brother นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องปริ้นรุ่น HL 1110ก็จริงๆแล้วเคยมาเพื่อที่จะปริ้นงานเอกสารที่เป็นงานที่ใช้แต่งานขาวดำซึ่งงานหลักของผมเนี่ยผมเป็นงานทำธุรกิจที่ขายของผ่านทาง Lazada กับทาง Shopee ที่ต้องปริ้นฉลากปะหน้าเพื่อทำการจัดส่งสินค้าพัสดุนะครับก็เครื่องนี้ก็ตั้งใจเพื่อใช้งานที่ง่ายคุ้มค่าแล้วก็ดูแลรักษาที่ต่ำนะครับโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปแกะกล่องกันเลยไปดูกันเดี๋ยวแกะกันผมใช้มีดครัวนี่แหละมารุ่นใจร้อนก็ซื้อมาจาก IT City นะครับในราคามูลค่าตอนนี้เป็นช่วงโปรลดในเดือนนี้ 1,890 บาทก็จะมีหมึกมาเลยก็เป็นหมึกตัวจริงเข้ามาดูกันครับภายในกล่องก็จะมีกันกระแทกของโฟมล็อกมาอย่างดีนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหมึกโทนเนอร์ถูกละใช่ครับก็แถมสายไฟตัดเลยนี่ก็ยกเลยยกไหมเมื่อกี้แกะกล่องแล้วออกอย่างทุลักทุเลต่อไปแกะโฟมก็ในกล่องที่แถมมาอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสายไฟท้ายเครื่องนะครับเขาบอกว่าตัวนี้มีประกันของทางบริษัททางศูนย์7 วันมีปัญหาสามารถคืนได้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมไม่อยากใช้บริการเลยเหมือนกันก็นี่เป็นถาดหน้านะครับแต่ที่ให้มามีแผ่นไดเวอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็มาดูส่วนประกอบเลยถ้าดูจากข้างหน้าแล้วก็จะมีปุ่มกดเปิดสวิตช์ on off ตรงนี้นะครับอันนี้ต่อไปก็จะเป็นถาดใส่กระดาษนะครับกระดาษก็จะสามารถปรับถาดได้เพื่อให้กระชับดันกระดาษได้ง่ายนะครับส่วนข้างบนก็จะเป็นถาดที่เอาไว้รองรับของกระดาษที่ปริ้นแล้วออกมานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองประกอบกันครับเมื่อเราติดตั้งต่อสายให้เรียบร้อยต่อสายไฟแล้วก็ต่อสาย USB ที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะลงไดเวอร์กันนะครับก็เดี๋ยวก็ลงไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนี่ผมก็ใส่กระดาษ A4 แล้วเราก็จะปรับขนาดถาดให้พอดีนะครับทดสอบการปริ้นกันนะโทน P ตอนนี้สถานะเครื่องปริ้นก็จะขึ้นแล้ว Brother HL 1110 Series ครับก็กดปริ้นเลยนี่เป็นยังไงปั๊บลืมเปิดถาดเรียบร้อยคิดว่าจะเข้มแบบไหนโอเคครับก็อุ่นๆร้อนๆชัดเจนคมชัดดีก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับไปได้โอเคครับชัดดีเอาละครับก็เสร็จเป็นการเรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวเครื่องปริ้น Brother HL 1110 นะครับก็ถือว่าใช้ได้ก็คุ้มค่าดีกับราคาที่ลดในช่วงนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้จะขาดสปอนเซอร์หลักเว้นไปไม่ได้ก็คือกะปิตราประบู่ทองครับกะปิพิเศษชั้นหนึ่งอย่างดีจากจังหวัดชุมพรอยากรู้ว่าผมขายของอะไรสินค้าอะไรบ้าง
เข้าไปดูได้ที่นะครับ Shopee ค้นหาคำว่าชุมพรพร้าวใต้แล้วก็ทาง Lazada นะครับทางร้านก็จะจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวกับทางสินค้าการเกษตรข้าวอินทรีย์นะครับข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวญี่ปุ่นนะครับรวมไปถึงกะปิด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดดูคลิปนี้แล้วสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าชอบก็ช่วยรบกวนกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับถ้าเกิดว่าในโอกาสหน้ามีสินค้าใหม่ผมจะรีวิวให้ดูอีกนะครับบ๊ายบายไว้เจอกัน